สวัสดีครับคลิปนี้ผมมี USB-C Hub ใส่ SSD ได้จาก Orico มารีวิวชมนะครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Docking Station with M.2 SSD นะครับสามารถใส่ได้หลายรุ่นเลยนะจากยี่ห้อ Orico นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดสังเกตดูจะมีลายที่เป็นทะแยงแบบนี้แล้วมี Orico อยู่ตรงนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถเปิดฝาได้ง่ายไม่มีน็อตนะตัวนี้เป็นแม่เหล็กดูดเอาไว้เฉยๆนะครับสามารถใส่กลับด้านได้แบบนี้แล้วแต่ชอบเลยสามารถวางได้ทั้ง2แบบนะครับสินค้าตัวนี้มีหลายรุ่นนะมีทั้ง8 in 1 9 in 1แล้วก็10 in 1นะครับตัวนี้เป็นรุ่น9 in 1จะมีพอร์ต LAN กิกนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพอร์ต USB-A 5 กิกพอร์ต USB-C ตัวนี้เสียบเข้า PC นะครับเสียบเข้าโน้ตบุ๊กแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพอร์ต PD 100 วัตต์เสียบอะแดปเตอร์เข้ากรณีที่ต้องการจ่ายไฟให้กับอะแดปเตอร์ให้กับโน้ตบุ๊กด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพัดลมนะเขาดีไซน์มาเพื่อให้มีพัดลมระบายอากาศสำหรับ SSD นะครับฝั่งทางนี้จะมีช่องเสียบ SD card ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ช่องเสียบ micro SD TF card นะครับตัวนี้จะเป็นพอร์ต USB-A ชนิด5 กิกตัวนี้เป็น USB-A ชนิด10 กิกนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น USB-C 10 กิกนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟนะสามารถที่จะใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆนะครับด้านล่างจะมีหมุดอยู่4หมุดกันลื่นนะตัวนี้เขาบอกว่าNVMe M.2 นะครับสามารถที่จะใช้งานได้ตามนี้แล้วก็เป็นโมเดล M2P7 นะครับจาก Surgeon Orico Technology นะตัวนี้เป็นสินค้าที่มาในนาม Orico อีกตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะครับดูสเปคแล้วก็ดูการออกแบบแล้วสวยมากตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะเหมือนกับที่ผมใช้แล้วก็รีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับด้านล่างตัวนี้เป็นพลาสติก ABS แล้วก็มีช่องให้อากาศเข้าเยอะเลยแล้วก็มีช่องให้อากาศออกตรงนี้มีพัดลมเป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะครับตัวที่รอมานานตัวที่มีพัดลมจาก Orico ก่อนหน้านี้ผมใช้ Orico อยู่ก็หลายตัวทั้งหมดเนี่ยจะเป็น Orico Encoder ก็คือกล่องใส่ SSD นะครับมีหลายแบบนะแต่ไม่มีพัดลมตัวนี้จะเป็น USB-C นะครับเป็นฮับนะแล้วก็จะมี Orico อีกตัวหนึ่งที่เป็น SSD Encoder เหมือนกันตัวนี้จะร้อนสูงแต่ระบายอากาศดีตัวนี้ก็ค่อนข้างแพงนะครับสำหรับตัวนี้ก็ออกแบบมาได้อย่างครบถ้วนอเนกประสงค์มากๆนะครับครบทุกอย่างทุกฟังก์ชันสำหรับคนที่ใช้ USB-C Hub อยู่แล้วก็น่าจะสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มได้นะครับตัวนี้ Orico ก็ออกแบบมาเพื่อที่จะใส่ SSD slot ได้1 สล็อต Card Reader แล้วก็มีพอร์ต LAN Multifunction สามารถเสียบ PD เอาไฟเข้าได้มี Cooling Fan นะครับแล้วก็ฝั่งทางนี้จะเป็นข้อมูลนะครับในกล่องจะมีคู่มือมาให้คู่มือเป็นการใช้งานอย่างง่ายการประกอบนะครับถือว่าไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะครับมีกระเป๋าให้ด้วยกระเป๋าออกแบบมาเพื่อที่จะให้ใส่ได้พอดีตัวนี้มาพร้อมเซ็ตนะเนี่ยนะครับพกพาได้ง่ายสะดวกเลยเป็นฮับก็ได้ไปต่างสถานที่ไปคอฟฟี่ช็อปไปตามโรงแรมคุณก็จะมีฮับไปด้วยและมีฮาร์ดดิสก์ไปด้วยถือว่าเยี่ยมมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับมาพร้อมกระเป๋าเตรียมให้พกพาอย่างดีนะครับแล้วก็จะมีฐานรองครับตัวนี้เป็นฐานรอง SSD มีฮีทซิงค์มาด้วยมีซิลิโคนมาให้ด้วย3แผ่น2ขนาดนะครับมีหนากับบางนะถือว่าครบนะครับมีสายมาให้ด้วยตัวนี้สายน่าจะยาวประมาณ30เซนเป็นสาย USB-C to USB-C ความเร็ว10 กิกนะครับตามที่เขามีพอร์ต10 กิกมาให้ก็ถือว่าครบครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกันนะครับ SSD ตัวสีเงินกล่องเล็กๆที่ผมใช้อยู่ก่อนหน้านี้เวลาทำงานหนักเวลาทดสอบเครื่องจำลองก็จะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ53องศานี่คือ external นะครับ external สีเงินเขาบางๆแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะนี่คือระบายความร้อนได้ดีมากก็ยังอยู่ที่53แล้วก็ตัวดิสที่อยู่ในเครื่องก็61เลยนะครับก็คิดว่าถ้าเกิดเปลี่ยนมาเป็น USB Hub Orico น่าจะเย็นขึ้นครับตัวนี้ร้อนมากๆนะครับเมื่อสักครู่อยู่ที่52-53องศานะสูงสุดรู้สึกว่าร้อนจีเลยผมต้องการที่จะเอา SSD ในนี้มาใส่ตัว external hub ตัวนี้นะครับซึ่งสามารถใส่ SSD ได้คิดว่าอุณหภูมิเขาน่าจะลดลงมากกว่านี้นะผมไม่อยากให้ SSD ที่อยู่ในนี้มันอุณหภูมิสูงเกินไปมีโอกาสเสื่อมได้นะครับ SSD ที่อยู่ในนี้ของผมจะเป็น WD back นะครับตัวนี้ก็อุณหภูมิสูงมากๆเมื่อสักครู่อย่างที่เห็นผมจะยกย้ายตัวนี้ไปใส่ USB-C Hub ที่สามารถใส่ SSD ตัวนี้ได้นะครับก็คิดว่าอุณหภูมิน่าจะลดลงได้เยอะพอสมควรผมลองวัดดูแล้วคิดว่าเหมาะกับซิลิโคนแผ่นบางนะครับเอาแผ่นบางมา1แผ่นแล้วก็เอาถาดตรงนี้มารองแบบนี้นะครับให้ซิลิโคนติดถาดข้างล่างด้วยนะจากนั้นก็
เอามาสวมเข้าไปเลยนะครับถ้าใช้ซิลิโคนแผ่นบางเนี่ยมันจะทำให้พอดีนะครับถ้าใช้แผ่นหนามันจะรู้สึกว่ามันหนาขึ้นมานิดนึงตัวนี้ก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับดันเข้าไปแน่นๆให้สุดเลยนะเนี่ยครับดันเข้าไปให้สุดให้ไม่เห็นทองแดงนะครับจากนั้นก็กดมานิดนึงนะครับกดนิดหน่อยกำลังพอดีถ้าซิลิโคนด้านล่างเป็นแผ่นหนาเนี่ยมันจะทำให้หนาเกินไปนะครับก็เลื่อนตัวนี้มาด้านหลังนิดนึงนี่นะครับให้พอดีนะจากนั้นก็ล็อกด้วยสลักล็อกครับหมุนให้มาอยู่ในแนวตั้งคิดว่าเท่านี้ก็น่าจะล็อกสนิทแล้วนะครับถือว่าลงตัวแล้วตอนนี้จากนั้นด้านบนก็ติดซิลิโคนแผ่นบางครับลอกพลาสติกออกด้วยนะพลาสติกจะมีอยู่ทั้งหน้าหลังทุกแผ่นเลยนะครับซิลิโคนจะทำงานได้เต็มที่ถ้าคุณไม่ลอกพลาสติกออกมันจะไม่ส่งผ่านความร้อนหรือส่งผ่านความร้อนไม่ดีนะครับจากนั้นพอเสร็จแล้วก็รีดลมนิดนึงเอาครีบที่เป็นครีบระบายความร้อนมากดลงไปครับนี่นะกดลงไปตรงๆเขาก็ล็อกแล้วแล้วก็แนบสนิทกับซิลิโคนด้านล่างด้วยนี่คือเสร็จแล้วนะครับสามารถที่จะระบายความร้อนได้แล้วตอนนี้ผมก็สามารถใช้งาน SSD ได้แล้วพร้อมทั้งระบบระบายความร้อนด้วยพัดลมที่น่าจะลงตัวดีนะครับสุดท้ายก็ปิดฝาครับเนี่ยแค่นี้เองก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนด้วยได้แล้วนะครับคิดว่าน่าจะโอเคตอนนี้ผมเสียบเป็นฮับใช้กับโน้ตบุ๊กอยู่นะครับเป็น USB-C นะ USB-C to USB-C แล้วก็จ่ายไฟ PD ให้ด้วยนะครับเป็น65วัตต์นะครับก็สามารถใช้งานได้ดีด้านในตัวนี้ก็ใส่ SSD ไปแล้วเป็น WD Black นะครับผมจะปิดเพื่อทดสอบนะหลังจากย้าย SSD WD ตัวล่างนะครับมายัง USB-C Hub ของ Orico ตัวล่าสุดรู้สึกว่าอุณหภูมิลดลงเยอะเลยเหลืออยู่ที่ประมาณ43-46 องศาครับนี่ขนาดใช้งานหนักแล้วนะสังเกตดูตัวสีบนยังแดงอยู่เลยนะครับในระหว่างทดสอบผมก็ลองสังเกตว่าจะมีลมหรือเปล่านะครับพอลองเช็คดูก็มีลมออกมาตรงนี้เนี่ยอุ่นๆร้อนๆออกมานะครับพัดลมเขาเป่าลมออกมาตอนนี้ในคอมพิวเตอร์ก็โชว์อุณหภูมิของ WD SSD อยู่ที่ประมาณ46องศานะครับดูเหมือนเขาจะควบคุมความร้อนอยู่ประมาณนี้นะ45 46 47อยู่แถวๆนี้ขึ้นๆลงๆนะครับตอนนี้พัดลมเป่าออกมาอยู่ผมเอาจมูกไปอังรู้สึกว่าอุ่นเยอะออกมานะครับก็โอเคนะพัดลมก็ผ่านตรงนี้ออกมาตัวนี้ก็จะอุ่นๆนะครับลองทดสอบแล้วอุ่นร้อนประมาณ46องศาที่เขาโชว์อยู่ในคอมพิวเตอร์ตอนนี้นะถือว่าโอเคมาพร้อมพัดลมนะครับก็ยังอุ่นอยู่หลังจากที่ทดสอบแล้วก็รู้สึกถูกใจนะครับฟินมากกับการใช้งาน USB-C Hub ตัวนี้นะครับ Orico ตัวนี้สามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ46-48องศานะครับพออุณหภูมิสูงขึ้นพัดลมเขาก็จะเป่าลมออกทางนี้เพื่อที่จะระบายอากาศสังเกตดูเอามืออังดูก็จะร้อนๆนะครับก็โดยรวมใช้งานได้ดีครับผมเสียบไฟที่เป็น PD ให้เขานะแล้วก็เอาไฟตรงนี้เข้าโน้ตบุ๊กก็ใช้งานได้ปกตินะครับพวก USB ก็ลองทดสอบใช้งานได้ปกติทุกอย่างโอเคโดยการใช้งานเนี่ยตัวนี้ถือว่าครบครับสามารถใช้งานพอร์ตแลนได้สามารถใช้ส่ง Data Copy อะไรพวกนี้ถือว่าเร็วดีครับตามสเปคเลยแต่ของผมเนี่ยไม่สามารถทดสอบ10 กิกได้ผมไม่มีอุปกรณ์ที่สามารถทรานสเฟอร์ได้10 กิกนะครับก็ถือว่าโอเคยึดถือตามสเปคเขานะครับ DF card SD card ก็ถือว่าโอเคตัวนี้จะเป็น9 in 1นะจะยังขาด HDMI นะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการ HDMI ด้วยก็ต้องเป็น10 in 1นะครับ10 in 1 USB-C Hub Orico รุ่นนี้ก็ถือว่าเยี่ยมครับใช้งานได้ครับตัวนี้ผมเป็น9 in 1นะไม่เป็นไรตัวนี้ก็ผมไม่ต้องการ HDMI นะครับถือว่าโอเคเยี่ยมครับเขามีอุปกรณ์ครบเซตมาให้มีกระเป๋าแล้วก็สามารถใช้งานได้ครบถ้วนมีซิลิโคนมีส่วนที่ประกอบนะครับอย่างตอนนี้อุณหภูมิก็ถือว่าเย็นลงพอสมควรแล้วนะครับทำงานได้ดีโดยรวมชอบครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับ